ก็สวัสดีพวกเขาทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Veeam Data Platform ก่อนหน้านี้ผมเคยคุยให้ฟังว่า Veeam เองเนี่ยมันจะซัพพอร์ต Proxmox VE นะครับและวันนี้เองนะครับผมก็เข้ามาเช็คจริงๆเช็คเรื่อยๆแหละนะครับแต่มันก็เป็นข่าวมันยังไม่ได้ร้อนเพราะเขามีการเตรียมการอยู่นะครับก็วันนี้เนี่ยมาอัปเดตเพราะว่าจากการที่เราติดตามมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับที่หน้าจอก็จะบอกว่า Veeam นะครับ latest release trial Veeam Data Platform VMware Hyper-V AHV Proxmox VE มาแล้วครับมาแล้วครับแล้วขวามือนี่ก็เห็นว่าฟรี trial เห็นไหมฟรี30 วัน trial นะครับก็สามารถที่จะใส่ชื่อของพวกเราเนี่ยเพื่อลงทะเบียนดาวน์โหลดเพื่อไปทดลองได้เลยนะครับเวอร์ชันใหม่Veeamเองเนี่ยมันมีการอัปเดตเรื่อยๆนะใครก็ตามที่ใช้ Veeam อยู่เนี่ยนะครับคุณก็ควรจะนะครับคอยเช็คเรื่องการอัปเดตเพราะมันมีทั้งเรื่อง security patch Veeamเองก็มีช่องโหว่นะครับก็คือมีบั๊กในบางส่วนดังนั้นคุณต้องคอยเช็คและอัปเดตการอัปเดตต่างๆเสมอนะฮะอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับดังนั้นก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้นะใครที่ก่อนหน้ายังไม่มั่นใจที่จะไปที่จะมีทางเลือกนะครับก็คือ Proxmox VE ตอนนี้ถือว่าน่าจะมั่นใจได้แล้วเพราะว่าแบ็กอัพชั้นนำระดับโลกที่มีความสามารถในการแบ็กอัพหลากหลายแพลตฟอร์มก็จะมี Proxmox เพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็ต้องบอกพวกเราก่อนว่าผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับ Proxmox ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ที่โซลูชันที่บริษัททำเนี่ยจริงๆก็ทำ Proxmox ให้ลูกค้าอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันดีไซน์ที่ทำแบ็กอัพพวกนี้อยู่ก็จะเป็น Proxmox Backup นะครับก็เป็นโซลูชันของ Proxmox นั่นแหละอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับพอตอนนี้มาปุ๊บนะก็นี่แหละผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งคอนเซ็ปต์การใช้งานมันก็จะไม่แตกต่างจาก Nutanix สักเท่าไหร่หรอกนะผมคิดนะครับมันจะมีVeeam Data Platform พอ Nutanix คอนเซ็ปต์มันก็จะมี proxy ในการที่จะไปคุยนะครับระหว่างไอ้ตัว Backup Enterprise Manager แล้วก็ตัวVeeam Backup Proxy ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะช่วยให้สามารถที่จะแบ็กอัพได้อย่างราบรื่นแล้วก็การทำ RTO มันดีกว่าเยอะในแง่ของการล่ารีสโตร์ก็ช่วยได้เยอะมากพอสมควรนะครับท่านใดก็ตามที่กำลังมองหาทางเลือกในการที่จะ change เทคโนโลยีอย่างเช่นคุณใช้ VMware แล้วคุณอาจจะมองเห็นค่าใช้จ่ายที่มันเยอะมากนะครับและคุณได้ทดสอบแล้วก็ตรวจสอบเช็คการใช้งานแล้วว่าProxmox ก็น่าสนใจเพราะว่า Proxmoxมาเป็น Enterprise by Feature นะครับมาเป็น Enterprise by Feature คือแค่คุณดาวน์โหลดแล้วก็คุณ deployment นะครับบวกกับคุณมีสกิลมีความรู้ความเข้าใจในแง่ของการดีไซน์เซิร์ฟเวอร์การดีไซน์เน็ตเวิร์กสำหรับ Proxmox นะครับพอคุณเข้าใจเรื่องดีไซน์และจัดเซิร์ฟเวอร์จัดเน็ตเวิร์กจัดอินฟราสตรัคเจอร์ให้พร้อมคุณก็ดีพอร์ต Proxmox ไปไม่ว่าคุณจะมีแซนอยู่ไม่ว่าคุณจะมีสแตนด์อะโลนได้หลายหน่วยและเชื่อมต่อกันด้วยเน็ตเวิร์กความเร็วสูงอย่างเช่น25 กิก 40 กิกหรือ100 กิกเป็นต้นนะครับคุณก็สามารถที่จะไปดึงพอร์ต Proxmox ไปใช้นั้นได้นะครับองค์กรที่ใช้ Proxmox ตั้งต้นสามารถใช้ของฟรีได้เลยเวิร์กโหลดของเราไม่ได้เยอะนะครับการใช้งานอาจจะไม่ได้มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ในคำแนะนำของพี่รักเองเนี่ยสมมติว่าเราเองเนี่ยใช้เนี่ยเชิงธุรกิจนะครับและเราต้องการที่จะชัวร์ในแง่ของฟีเจอร์ในแง่ของ performance ที่มันดีขึ้นนะครับแน่นอนว่า Proxmox เวอร์ชันฟรีเราจะเห็นนะครับว่า repository ในการอัปเดตเองเนี่ยมันไม่ใช่ enterprise repository repository เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมจำเป็นสำหรับการที่ใช้งานอย่างหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันที่เขาจูนนิ่งในเวอร์ชันที่เขาเทสเรื่อง stability ในเวอร์ชันที่เขาเทสเรื่อง security ด้วยครับมันจะแตกต่างจากไอตัวเวอร์ชันที่ฟรีแน่นอนมันก็เหมือนกับเวลาเราซื้อMySQL เวอร์ชันที่เป็น community กับ MySQL ที่เป็น enterprise edition ก็ต่างกันนะต่างกันอย่างมากเลยล่ะนะครับในแง่ของ performance ก็ต่างกันดังนั้นแน่นอนต่างกันแน่ๆนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าคุณใช้ Proxmox ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงเท่าคุณต่อ License VMware นะครับแล้วผมก็แนะนำว่าคนไหนก็ตามที่ใช้ Proxmox เนี่ยคุณก็มาที่Proxmox Virtualization นะครับแล้วคุณก็มา pricing คุณก็จะเห็นว่าด้านล่างนะครับมันมีเรื่องของ
subscription อยู่นะครับไหนๆเราก็ต้องใช้อยู่แล้วองค์กรเราต้องการความชัวร์ความแน่นอนและความเสถียรอยู่ไหมครับผมก็แนะนำว่านะครับคุณซื้อนะครับจะสังเกตว่ามันเริ่มต้นที่ community นะครับ community ก็ starting ได้เลยนะครับไม่ได้แพงมากสิ่งที่เราจะได้นี่ครับ access enterprise repository นะครับผมเองก็ซัพพอร์ตลูกค้าที่พี่รับดูแลอยู่เราก็ใช้เริ่มต้นจากตรงนี้แหละนะครับ access enterprise repository เราจะได้ enterprise repository ในการที่จะอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ของเรานะทางด้าน patch security ทางด้านอัปเดตโดยเฉพาะใครก็ตามที่ใช้เรื่อง network feature หรือใช้ในส่วนของเซตเซตเพื่อที่จะทำ hyper convert นะครับเซต storage นะครับแนะนำให้คุณควรจะนะครับใช้เวอร์ชันฟรีก็ได้แต่ถ้าคุณใช้ Access Enterprise Repository คุณจะได้อัปเดตหรือตัวอัปเดตที่มันเจ๋งกว่านะครับแล้วก็ complete feature set นะครับแล้วก็การ support เป็น community support นะคุณเข้าไปใน community ได้ community ก็คือคนที่ใช้ Proxmox อยู่แล้วแหละแล้วก็มีโจทย์มีถามตอบนะครับเป็นจุดเริ่มต้นอันนี้ก็ต้องพึ่งพาตัวเองในแง่ของ technical มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าอันนี้110 ยูโรต่อปี110 ยูโรต่อปีก็คูณพื้นฐานคูณ40ไปสักมันอยู่สัก38คูณ40แล้วนั่นก็ 4-5,000 ต่อ CPU เวลาเขาคิดเปิด socket สมมติว่าเรามี3โพร์ตละ1 CPU ก็คิดไป110คูณ3ก็เป็น330เป็น4 ก็10,000 กว่าบาทต่อปีหรือไม่เกิน 20,000 ตีไปสัก 20,000 จริงๆก็10,000 กว่าบาทแล้วเห็นไหมครับเนี่ยไม่ถือว่าเยอะอะไรนะถ้าเทียบกับ VMware ถูกไหมดังนั้นอันนี้คือ starting ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับต่อมาก็คือถ้าสมมติว่าเรามองว่าเนี่ยธุรกิจเรากำลังใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วพอมองกันโอเคเลยนะครับถ้าคุณมองว่าคุณเริ่มซีเรียสละคุณก็ไปนะครับ basic subscription นะครับซึ่งคุณก็จะได้ access enterprise repository เหมือนกันใช่ไหม complete feature set นะครับ support via customer portal คุณจะมี customer portal แล้วอันนี้คุณจะมี customer portal นะคุณสามารถเปิดติ๊กเก็ตได้3 support ติ๊กเก็ตต่อปีเนี่ยครับต่อปีนะต่อปีนะครับ response file ใน one business day ภายใน1 วันเขาก็ฟิกให้คุณเขาบอกเองแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะจากการใช้งานจริงแทบจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้ามันมีปัญหาคุณเปิดเคสได้3 เคสก็คือ3 support ต่อปีนะครับซึ่งเขาเห็นไหมเขาไม่ได้ใส่มาเยอะนะ3 support ต่อปีนั่นหมายความว่าโอกาสที่เกิดปัญหาน้อยมากนะครับหรือปัญหาที่มีอาจจะถูกแก้โดยการอัปเดตแพทช์อัปเดตของ Enterprise Repository ก็จบแล้วนะครับส่วนธุรกิจที่เติบโตเยอะมากนะครับก็นี่เลยครับสแตนดาร์ด$510ครับ510 ยูโร550 20ก็ 20,000 ต่อ CPU ต่อปีนะครับสมมติ3 CPU ก็ 6-7,000 ถ้าเทียบกับการต่อ MA ของ virtualization แบบอื่นๆในปัจจุบันนี้อาจจะถูกกว่าอย่างเห็นเลยนะครับรวมทั้งต่อให้เป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียมนะก็ 1,000 ยูโรนะครับเดี๋ยวลองคอนเวิร์ตให้ดูนะยูโรบาทเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้นะครับค่า 1,020 ยูโรนี่อยู่ประมาณ 38,000 ถ้าคุณซื้อเองนะถ้าคุณตัดบัตรเครดิตเองถ้า50ถ้า500ดูให้ดูถ้า500 ยูโรก็อยู่ตกราวๆ 19,000 หรือ 20,000ด้วยกันดูประมาณเห็นไหมครับไม่ได้แพงอะไรนะต่อ CPU ต่อปีนะเนี่ยถ้า340นะ340ก็ตามนี้เลย12,000 15,000 19,000ต่อ CPU สมมติเรามี3 CPU สมมติเรามี3 CPU 1020ใช่ไหมครับ 38,000 ตีไปสัก 40,000 3 CPU 432,200,000ใช่ไหมแล้ว Unlimited VM เห็นไหมต่างกันนะครับต่างกันนะครับไม่ได้นับที่คอUnlimited VM Unlimited Core ในข้อดีเลยนะครับใครที่เป็น IT ที่ต้อง decision ในแง่ของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในองค์กรนะครับเราอาจจะไม่ได้มองมุมที่ฟรีเสมอนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามฟรีเกินไปมันก็มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่จะต้องตามมาอีกนะครับสิ่งที่ผมแนะนำในฐานะก็ทำโซลูชันดีไซน์โซลูชันมาเยอะรวมทั้งเซอร์วิสมาเยอะก็จะบอกว่าพวกเราควรมองหาสิ่งที่มันเหนือ
ลดความเสียให้องค์กรนะครับชัวร์มีการซัพพอร์ตกันบ้างนะครับแล้วเราจะได้ความ stability security availability นั่นคือสิ่งที่เราต้องการถูกไหมครับดังนั้นก็เอามาฝังตรงนี้นะครับตอนนี้นะใครที่ใช้ Hotmop อยู่แนะนำไปโหลด trial 30 วันมาใช้ได้เลยจะได้เห็นว่าดีไซน์มันเป็นยังไงวิธีการทดลองก็เดี๋ยวที่รับมีโอกาสจะทดลองให้ดูนะว่า Veeam Data Platform เอามาแบ็กอัพท็อปม็อกมันดีไซน์อย่างไรมันทำอย่างไรนะครับก็คอยติดตามช่องเพจล็อกไปเรื่อยๆนะฝากพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ถือว่าเอาความรู้แล้วก็ปัจจุบันว่าท็อปม็อกเองเนี่ยมันมี Veeam Data Platform รองรับจริงๆแล้วนั้นสามารถทดลองหามาดาวน์โหลดใครก็ไปเทสได้เลยนะครับพอเทสเสร็จก็ได้เวลาก็ซื้อนะก็ซื้อได้เลยนะครับเข้าใจว่าถ้าเป็น Veeam Data Platform เวลาคิดณปัจจุบันจะเป็น Subscription อยู่แล้วนะครับและ Subscription นั้นก็อาจจะเหมือนเดิมเหมือนกับของ Hotmop โทษทีเหมือนกับ Veeam Data Platform Core AHV นั่นแหละคือเขาก็คิดเป็น Instant อาจจะมี5 Instant 10 Instant นั่นแหละเหมือนกันโครงสร้างราคาก็จะเป็น1 license อาจจะเป็น5 1 license อาจจะเป็น10 Instant ก็ว่ากันไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ท่านไหนสนใจแล้วก็อยากให้คุยอะไรเพิ่มเติมก็ฝากไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ